เคนี่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะมีตัวชุดกิมบอลนะครับประมาณนี้ไซส์เล็กๆก็มีปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มส่วนใหญ่เป็นปุ่มอัดวิดีโอแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอทัชเดี๋ยวมาดูสเปคกันวัสดุค่อนข้างทำได้ดีครับตรงนี้ใส่เมมโมรี่ชาร์จ USB-C ด้านหลังจับถนัดมือแบบเล็กนะครับรู้สึกว่าตัวนี้มันจะชุดกล้องมันจะทำแบบแนวตั้งได้ด้วยครับก็เลยซื้อมาลองดูต่อมาก็มีตัวนี้ชอบมากครับจะเป็นตัวไว้หนีบมือถือถ้าเป็นของดีเจจะไม่มีแล้วต้องไปซื้อเพิ่มไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูตอนประกอบตัวที่เป็นฝานะครับฝาปิดโอเคเลยคือใส่ประกบปุ๊บแล้วดึงออกได้เลยก็จะมีสาย USB-C ตัวนี้ก็เป็นใส่ของปกติไม่มีบัตรวารันตีแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับเปิดดูคร่าวๆก่อนจีนล้วนๆไม่ใช่ฝั่งของคลี่เลยดูโอเคเว็บภาษาอังกฤษอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะพอดียังไม่ได้ชาร์จแบตเลยทดสอบเปิดดูน่าจะกดค้างโอเคสโนปาตัวนี้มันก็แจ้งสถานะ Wi-Fi นะครับจอทัชต่างๆอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวตัดคลิปต่อไปครับ